Hi, I'm Ajahn Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome back to Eastland English. ในวิดีโอนี้เราจะมาอ่านจับใจความอีเมลภาษาอังกฤษเชิงธุรกิจกันค่ะ Business Email Reading Comprehension. Directions. Read the email and choose the best option to answer each question. อ่านอีเมลแล้วเลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อตอบคำถามในแต่ละข้อเราจะเริ่มดูสูตรต่างๆของอีเมลแล้วก็คีย์เวิร์ดที่จะช่วยให้เราจัดลำดับความคิดเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายและเร็วขึ้นก่อนอื่นต้องมาดูว่าอีเมลนี้ส่งถึงใคร Kelly at corp.ca. ใครส่งมา Derek at corp.ca. ส่งวันที่เท่าไหร่ February 24th, 2024. ส่งมาเรื่องอะไร Clarification for approval of proposal. clarification หมายถึงการทำให้ชัดเจนขึ้นและคำว่า proposal ก็คือแผนงานที่นำเสนอต่อมาระบุถึงชื่อคนที่อยากจะสื่อสารด้วย Dear Kelly. ข้อความต่อจากนั้นส่วนใหญ่แล้วจะบอกถึงจุดประสงค์ที่เขียนอีเมลฉบับนี้ขึ้นมา I have carefully read through all the files you sent and discussed them with my department. The total budget you requested is approvable. However, some details need to be clarified. อาจารย์จะไม่แปลให้ทั้งหมดนะคะแต่จะช่วยชี้คีย์เวิร์ดหรือคำศัพท์ที่สำคัญให้แล้วให้ผู้เรียนลองนำคำเหล่านั้นมาประกอบกันให้พอเห็นใจความสำคัญของอีเมลฉบับนี้ดูคำว่า budget แปลว่างบประมาณและคำว่า details หมายถึงรายละเอียดเครื่องหมายทวิภาคหลังคำว่า clarified จะใช้เพื่อขยายความของประโยคที่อยู่ข้างหน้าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการยกตัวอย่างหรือบอกรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ The cost for food and beverages must be separate from the cost of accommodation. Fare and fuel costs must be specified. For example, how many employees will bring their own car, who will use public transportation, etc. cost แปลว่าราคา beverages หมายถึงเครื่องดื่ม accommodation ก็คือที่พักอาจจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรือเต็นท์ที่เช่านอนก็ได้ในเนื้อหาตรงนี้เรื่องอะไรที่โดดเด่นที่สุดคะถ้ายังไม่ได้คำตอบให้สแกนหาการใช้คำซ้ำหรือคำที่มีความหมายคล้ายกันบ่อยๆคำตอบที่ได้ก็คือเน้นเรื่องเงินราคานั่นราคานี้นั่นเองวิธีนี้จะช่วยให้เราจับใจความหลักหาแนวทางเดาคำตอบได้ง่ายขึ้นไปกันต่อค่ะกับข้อความถัดไปเลย Additionally, please check with the HR department regarding whether or not the employee work hours match company policy. เนื้อหาส่วนนี้ไม่ใช่ใจความหลักแล้วรู้ได้ยังไงล่ะดูจากคำว่า additionally ซึ่งจะใช้บอกเพื่อให้ทำบางอย่างเพิ่มเติมด้วยนะในที่นี้ก็คือให้ไปเช็คข้อมูลกับฝ่ายบุคคลด้วยก่อนจะจบอีเมลเขียนย้ำอีกหน่อยว่า Please clarify these details and send them to me by tomorrow at 3 p.m. ส่วนนี้จะบอกช่องทางและเวลาในการติดต่อกลับแล้วก็ลงท้ายอีเมลว่า Regards, Derek. พอเราอ่านทำความเข้าใจกับเนื้อหาของอีเมลแล้วต่อไปก็จะเป็นคำถาม4ข้อมาดูกันเลยค่ะ Number 1. Who likely wrote this email? A. The Human Resources Department. B. The Finance Department. C. The Secretary. D. The Sales Department. โจทย์ข้อนี้ถามถึงความน่าจะเป็นคิดสิคะว่าใครจะเป็นคนเขียนอีเมลฉบับนี้ Who likely? สื่อว่าคำตอบไม่ได้อยู่ในอีเมลที่ให้มาเราก็ไม่ต้องสแกนหาเราต้องเดาเอาเองจากเนื้อหาว่าใครหรือแผนกไหนนะที่เป็นคนเขียนวลีที่ว่า Discussed this with my department. บอกเป็นในว่าฉันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้นะต้องคุยกับแผนกของฉันก่อนดังนั้นคนที่ไม่มีแผนกอยู่เราตัดทิ้งได้เลยค่ะ The Secretary. แปลว่าเลขา
เนื้อหาในอีเมลแจ้งให้ผู้รับทราบว่าฉันเนี่ยได้อ่านแผนงานที่คุณเสนอมาอย่างรอบคอบแล้วนะงบประมาณที่ร้องขอมาน่าจะได้รับการอนุมัติเราก็ต้องมาดูตัวเลือกว่าแผนกไหนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องการเงินและมีอำนาจในการอนุมัติงบประมาณได้ตัด A เพราะ HR เป็นฝ่ายบุคคลตัด D เพราะ Sales เป็นฝ่ายขายแม้ว่าจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการเงินแต่ก็ไม่มีอำนาจในการอนุมัติงบประมาณต่างๆได้ดังนั้นแผนกที่สามารถอนุมัติงบประมาณได้ก็คือฝ่ายการเงินในข้อ B The Finance Department. Number 2. What is the main purpose of this email? A. To inform Kelly that the proposal was acceptable. B. To turn down the proposal. C. To request more details. D. To remind Kelly to talk with HR. คำถามถามว่าอะไรคือจุดประสงค์หลักของอีเมลฉบับนี้คีย์เวิร์ดที่บอกว่าข้อความต่อไปนี้เป็นแค่รายละเอียดเพิ่มเติมไม่ใช่จุดประสงค์หลักก็คือ additionally บอกว่าคุณควรไปเช็คกับฝ่ายบุคคลด้วยนะข้อดีเขียนมาเพื่อเตือนจึงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องใจความสำคัญอยู่ในส่วนท้ายของอีเมล Please clarify these details and send them to me. บอกว่าการุณาระบุรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ส่งกลับมาใหม่ถ้าให้ส่งกลับมาใหม่ดังนั้นการแจ้งว่าโครงการของคุณถูกปฏิเสธในข้อ B จึงขัดแย้งกันส่วนในข้อ A ถ้าเขียนมาเพื่อแจ้งว่าโครงการนี้ก็ดูใช้ได้นะก็จริงอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เหตุผลหลักที่เขียนอีเมลถึงเคลลี่จุดประสงค์หลักของอีเมลฉบับนี้ก็คือเพื่อร้องขอให้แจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนขึ้น Number 2. What is the main purpose of this email? To request more details. Number 3. What is probably going to happen if Kelly does what Derek asked for? A. The proposal will be granted. B. The edited proposal will be sent to the HR department. C. Kelly will make a list of the food and beverages. D. The HR department will disagree with the budget. คีย์เวิร์ดที่ทำให้รู้ว่าโจทย์แบบนี้จะใช้วิธีสแกนหาคำตอบจากเนื้อหาไม่ได้เราต้องเดาเองจากบริบทที่ให้มาคำนั้นก็คือ Probably. แปลว่าน่าจะคำถามถามว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเคลลี่ทำตามที่เดริกร้องขอก่อนอื่นต้องอย่าลืมว่าเดริกอยู่ฝ่ายการเงินนะคะดังนั้นการส่งโครงการกลับไปที่ฝ่ายบุคคลในข้อ B จึงไม่ถูกต้องและในเมื่อฝ่ายการเงินเป็นฝ่ายอนุมัติโครงการฝ่ายบุคคลจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยข้อดีก็เลยผิดค่ะทีนี้กลับไปดูข้อความที่เดริกเขียนถึงเคลลี่เขาแจ้งว่างบประมาณที่เสนอมานั้นอยู่ในงบที่สามารถอนุมัติได้แต่ต้องแจกแจงรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนรายละเอียดในที่นี้ก็คือเรื่องราคาของอาหารและเครื่องดื่มค่าที่พักค่าโดยสารหรือว่าค่าน้ำมันไม่ใช่ให้เขียนชื่อรายการอาหารและเครื่องดื่มว่ามีอะไรบ้างเราจึงตอบ C ไม่ได้ค่ะดังนั้นตัวเลือกในข้อ A ก็คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่เคลลี่ชี้แจงเรื่องค่าใช้จ่ายตามที่เดริกร้องขอแล้วโครงการที่เสนอไปก็น่าจะได้รับการอนุมัติ Number 3. What is probably going to happen if Kelly does what Derek asked for? The proposal will be granted. Number 4. What time should the proposal not be sent? A. Today at 3 p.m. B. Tomorrow at 3 p.m. C. Tomorrow before 3 p.m. D. Tomorrow after 3 p.m. ข้อนี้ถามเกี่ยวกับเรื่องเวลาปกติจะใช้วิธีการสแกนหาคำตอบได้เลยไม่ต้องอ่านข้อความทั้งหมดแต่ถ้าในคำถามมีคำว่า not ต้องระวังให้ดีเพราะอาจจะเสียคะแนนไปง่ายๆคำถามถามว่าเวลาไหนที่ไม่สามารถส่ง proposal ได้อีกแล้ว
คำตอบอยู่ในช่วงท้ายของอีเมล And send them to me by tomorrow at 3 p.m. พอเห็นคำระบุเวลา tomorrow at 3 p.m. ปุ๊บ มีใครเลือกข้อ A เลยไหมคะ ช้าก่อน กลับไปดูที่คำบุพบท ถ้า by อยู่หน้าคำระบุเวลาจะหมายถึงตั้งแต่อดีตจนถึงเวลานั้นๆ ในที่นี้ by อยู่หน้า tomorrow at 3 p.m. ดังนั้นจะส่งงานวันนี้ตอนบ่าย 3 ในข้อ A ก็ได้ หรือจะส่งตอนบ่าย 3 พอดีเป๊ะ ในข้อ B ก็ยังทันอยู่ หรือถ้าจะส่งพรุ่งนี้ก่อนบ่าย 3 ในข้อ C ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เวลาที่ส่งไม่ได้ก็คือพรุ่งนี้หลังบ่าย 3 ไปแล้ว Number 4. What time should the proposal not be sent? D. Tomorrow after 3 p.m. ขอบคุณที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ หวังว่าทริคเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะช่วยให้นักสู้ลงสนามสอบด้วยความมั่นใจค่ะ Thanks so much for studying with us at Eastland English. If you liked this video, don't forget to give us a thumbs up, leave a comment, and subscribe to our channel. Also, click on notifications. That way you'll be notified every time we make and release a new video. See you next time. แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ Sawadee krap. สวัสดีค่ะ